ฉันเป็นมันดูไม่ดีสำหรับใครบ้างไหมมีไหมอ่ะถ้าไม่ว่าอะไรช่วยบอกกันทีแต่ทำให้เธอหรือใครต้องเหนื่อยใจไม่ได้อยากเป็นคนแบบนี้ลำบากหัวใจทุกทีตัวโตวาทีนี่แหละที่เราหยิบมาใช้แล้วก็ที่ในนิยายจะไม่มีอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเรารู้สึกว่าเราว่าประเด็นเนี้ยเราน่าสนใจหยิบโตวาทีขึ้นมาเหอะแล้วก็จริงๆแล้วมันเป็นเหมือนประเด็นหนึ่งที่แบบเราพูดกันได้โดยที่เป็นกิจกรรมโดยที่ไม่ได้เป็นแบบเหมือนบทพูดที่เราจะพูดกันเวลาเราพูดถึงประเด็นสังคมหรืออะไรอย่างเงี้ยคนดูแล้วก็ได้อาจจะได้ฉุกคิดหรือว่าได้คิดตามไปด้วยตามที่ตัวละครที่เขาเถียงกันในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับอันตรงนี้แหละที่เรารู้สึกว่ามันเป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ของเรื่องวาระซ่อนเร้นที่เราดีไซน์กันไว้กับทีมบทครับพี่เว็บจะให้ผมดีเบตกับใครครับดีเบตกับโซในหัวข้อการสานสัมพันธ์แบบมีวาระซ่อนเร้นคือสิ่งที่ถูกหรือผิดผมไม่เห็นด้วยนะครับผมคิดว่าการสานสัมพันธ์ทุกรูปแบบเนี่ยไม่ควรมีการซ่อนเร้นหรือว่าปกปิดถ้าคนที่จะเข้ามาหาเราเขาอาจจะมีการหวังร้ายประสงค์ดีหวังดีประสงค์ร้ายตัวคอนโซลเนี่ยจะเป็นคนที่แบบรักการโต้วาทีมากคือแบบเขาอะอยากจะแบบไปแข่งขันรายการหนึ่งก็แบบเขามีความฝันเกี่ยวกับด้านโต้วาทีเยอะมากซึ่งถ้าเกิดตัดมาที่ตัวดังอะดังไม่ค่อยได้แบบได้ทำการโต้วาทีเยอะขนาดนั้นเพราะแบบตอนเรียนที่ไฮสคูลนี่แบบโหจำได้ดีเบตนี่แบบนับครั้งได้เลยอะน่าจะประมาณทั้งปีอะน่าจะแบบสัก 3-4 ครั้งเองอะดีเบตอะที่แบบเข้าดีเบตคลาสอะเอาจริงก็มันดีนะผมรู้สึกว่าการแบบโต้วาทีอะไรเงี้ยแบบเถียงกับคนอื่นมันนะแบบมันมากอะถ้าเรามีข้อมูลพอ ถ้าเราไม่มีข้อมูลเราก็มันก็ยากอยู่เกมอยู่ในบทเนี่ยอ่านมามันจะมีความแบบใช้คำยากหน่อยอะใช้คำยากที่แบบชีวิตประจำวันเราไม่ได้ใช้อะมันจะมีคำที่แบบถ้าเราพูดกันเนี่ยอย่างผมพูดกับพี่อย่างเงี้ยผมไม่ใช้คำนี้มันเป็นคำแบบศัพท์ของโต้วาทีแบบโดยเฉพาะใช่ก็ต้องแบบไปเรียนวิธีการออกเสียงมีแบบวิธีการแบบเว้นวรรคด้วยเพราะแบบการเว้นวรรคประโยคของการโต้วาทีเนี่ยสำคัญมากๆด้วยความที่น้องๆแต่ละคนก็เป็นวัยรุ่นเนาะก็จะมีความแบบวิธีการพูดก็จะแบบมีสไตล์ที่แบบติดเล่นอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพออยู่ในการที่ต้องโต้วาทีเนี่ยก็อาจจะต้องปรับลุคตัวเองนิดนึงแล้วก็ปรับน้ำเสียงปรับวิธีการพูดของตัวเองซึ่งทุกคนก็ทำการบ้านมาอะไรอย่างเงี้ยครับในการที่จะโต้วาทีแต่ละครั้งแล้วก็ทุกคนก็น่าจะได้เห็นการโต้วาทีของตัวโจ๊กกับโซ่ซึ่งเราก็ใช้กิจกรรมนี้แหละในการที่จะแบบบอกเล่าเรื่องราวแล้วก็เป็นเรื่องราวที่ลิงก์ไปกับเส้นเรื่องด้วยแล้วก็เป็นเรื่องราวที่ถกเถียงให้ทันเหตุการณ์บ้านเมืองในตอนนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ที่เราแซมเข้าไปในเรื่องวาระซ่อนเร้นเรายังไม่เคยเห็นเนาะว่ามีซีรีส์เรื่องไหนที่จะหยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมาผมอยากจะสนิทกับเพื่อนผมคนนึงแต่ผมชอบกินผักผมต้องบอกเขาตั้งแต่แรกนะครับว่าผมไม่ชอบกินผักมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ผิดนะครับที่จะบอกเพื่อนจริงๆมันก็เป็นการสานสัมพันธ์กับเพื่อนนะครับแล้วอีกอย่างความสัมพันธ์ก็อาจจะยิ่งดีนะครับเมื่อเพื่อนรู้ว่าเราไม่กินผักมีไปทรหดกันที่ต่างจังหวัดบ้างซึ่งพอด้วยความที่ตอนนี้มันเป็นหน้าฝนเนาะก็ไปเชียงคานกันที่จังหวัดเลยก็วันหนึ่งอยากจะฝนตกก็ตกอะไรอย่างเงี้ยหรือบางทีร้อนก็ร้อนจัดมากๆจนนักแสดงแทบจะทนไม่ไหวหรือแบบทีมงานก็ไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยครับหรือพอร้อนเสร็จปุ๊บแล้วก็ฝนเลยแล้วก็มันต้องขึ้นเขามีการแบบเขานู้นเขานี้แต่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นแบบออฟโรดขนาดนั้นเป็นอะไรที่ต้องย้ายโลเคชั่นหลายที่แล้วนักแสดงก็ต้องจำบทไปด้วยแล้วก็ต้องเปลี่ยนผมหรือต้องเซ็ตผมใหม่ตลอดเพราะว่าด้วยความที่ลมแรงฝนตกหรือเหงื่อออกมันเลยทำให้การไปถ่ายที่เชียงคานเนี่ยก็ทั้งสนุกแล้วก็ทรหดมากๆพูดถึงเชียงคานเลยซีนครับผมคือแบบภูเขาหรือว่าแบบพวกหมอกหรือพระอาทิตย์หรือว่าแบบลมตอนเย็นๆอะไรเงี้ยหรือว่าแบบโลเคชั่นแบบพวกตลาดคนเดินอะไรเงี้ยก็สวยมากครับผมไปเห็นในแฟนคลับเขียนในคอมเมนต์ด้วยว่าแบบคนก็แฮปปี้ที่แบบ
มาถ่ายเลยเชียงคานอะไรเงี้ยเพราะเห็นแบบเขาเขียนว่าแบบไม่ค่อยได้แบบมีคนหยิบโลเคชั่นแถวนี้มาถ่ายหรืออะไรตรงนี้ก็เลยแบบอยากดูเหมือนกันว่าแบบในซีรีส์มันเป็นยังไงเพราะแบบมันสวยมากก็อยากให้ทุกคนเห็นในจอครับ โอ้ยพี่ซ้อไอ้เชี่ยอะไรของมึงเนี่ยโคตรสูงเลยว่ะไอ้เชี่ยโจ๊กมึงอย่าไอ้เชี่ยมึงอย่ากอดกูดิไอ้โจ๊กทำไมไอ้เชี่ยโทรศัพท์กูเกือบตกเมื่อกี้กูกลัวโหไอ้โจ๊กปล่อยก่อน คิวถ่ายเยอะมากบางครั้งแบบมันได้ความที่แบบสมมติว่าตอนเช้าซีนมันต้องแบบเราต้องสดใสแต่แบบคอนดิชันแบบร่างกายเราอะไรเงี้ยมันอาจจะแบบไม่ได้ตื่นก็แบบอาจจะต้องแบบใช้ตัวเสริมอย่างเช่นแบบดื่มกาแฟอะไรอย่างเงี้ยก็แบบจริงๆแบบในกองนี้ก็คือทุกคนน่ารักนะก็คือสมมติว่าเขารู้ว่าเราง่วงอะไรอย่างเงี้ยเพราะงั้นขอกาแฟปุ๊บประมาณ10 วิมาเลยเพราะเขารู้ไงว่าเราดื่มกาแฟเนี่ยทีมงานยิ้มละทีมงานยิ้มง่วงอ่ะจุ๊บหน่อยจุ๊บเราจะตื่นไม่จริงนะจุ๊บก่อนไม่จริงจุ๊บก่อนแล้วเนี่ยคนไม่จริงคนจริงต้องทำไงโอ้โหเขายอมแล้วผมยอมคนจริงคนเดียวเป็นไงมาคนจริงจอกมากคนจริงมาที่คนจริงแล้วเนี่ยอันนี้ก็ด้วยเหรอใช่เป็นเก่าไม่เคยไม่กล้าดูเลยมาแล้วเดี๋ยวตัวเมื่อหลับนะอะไรไม่ต้องมานะโชว์แอบมองไปก่อนแล้วก็ดูไปก่อนอะไรที่เป็นอุปสรรคนะครับผมพูดเลยครับผมพระอาทิตย์ครับร้อนเหลือเกินร้อนได้ร้อนดี นี่เหงื่อออกแบบท่วมตัวจนแบบมีคิวหนึ่งที่เราไปถ่ายที่สวนอะแล้วเราถ่ายที่สวนเสร็จเรากำลังย้ายโลอะคือเราต้องลบหน้าหมดเลยนะเมคอัพที่เราแบบแต่งไว้แล้วอะเพราะว่าแบบมันละลายมันเยิ้มว่าไปอะไรเงี้ยผมก็แบบพังด้วยก็เลยแบบลบแล้วก็แต่งใหม่ในวันเดียวเลยครับเฮ้ยโซ่นี่อากาศร้อนเมื่อวานยังหนาวอยู่เลยไม่รู้ว่าร้อนเพราะอากาศหรือว่าร้อนเพราะเธอเฮ้ยนี่เลยอะไรกูไม่ได้แกล้งมึงกูได้ใช้ให้มึงเนี่ยไม่ต้องมาเลยอะไรของมึงอันนี้แบบดีใจเหมือนเลิกกองครับแต่จริงๆแค่ย้ายโลนะครับผมใช่ไหมถูกครับผมครับมันต่ออีกที่สนามที่2ซึ่งน่าจะดีกว่านี้ใช่ไหมทุกคนเชื่ออย่างนั้นครับทุกคนเชื่ออย่างนั้นเดี๋ยวเราต้องไปรอดูนะครับผมว่าโลที่2จะร้อนหรือร้อนมากๆหรือว่าซ้อมตกนรกเจอจ้าอุปสรรคนะครับหลายๆคนน่าจะรู้ว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะครับแล้วเวลาไปถ่ายนะครับซีนคิวที่ไปถ่ายอยู่เชียงคานนะครับมันจะมีซีนหนึ่งที่ต้องถ่ายแบบว่าปิ้งข้าวจี่กันอย่างเงี้ยครับแล้วน้องฝนที่น่ารักของเราก็หึ่มลงมานะครับแล้วมันก็เลยเป็นอุปสรรคที่ทำให้เราไม่สามารถที่จะถ่ายได้คือเรื่องเชียงคานเนี่ยบูมจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องในชีวิตเลยนะที่บูมจะจำไม่ลืมเพราะว่าเรื่องนี้คือท็อปปิกมากคือบูมอะไปถึงแล้วบูมทำก่อตั้งหายพอไปถึงก็ใช้ชีวิตปกติพอเข้าที่พักเท่านั้นแหละรู้สึกว่าอูเห็นกระเป๋าบัตรพี่ไหมไม่เห็นพี่แล้วก็ใจไม่ดีละแปลกๆมันอยู่ที่ไหนอะไรอย่างนี้สรุปลืมไว้บนเครื่องบินนะอันนี้คือนั่งเครียดไป3 วันเราไป3 วันนั่งเครียด3 วันเลยว่าจะได้กลับหรือเปล่ากลัวไม่ได้กลับพร้อมเพื่อนซึ่งหลังจากที่เรารู้ว่าเราทำกระเป๋าบัตรของเราหายใช่ไหมครับเราก็ว่าเครียดแล้วนะสรุปพี่เขายื่นบทมาให้ซึ่งจริงๆเราก็อ่านแล้วแหละแต่เราก็มีลืมไปบ้างเงี้ยพอมานั่งดูปุ๊บเขาก็แซวเลยว่าแบบบูมนี่ต้องทำได้ดีมากแน่ซีนที่มาถ่ายที่นี่เพราะว่าเป็นซีนที่ตัวปกเองต้องทำกระเป๋าตังค์หายอีกผมก็อะไรมันจะพอดีขนาดนั้นมันเลยทำให้เราสามารถถ่ายทอดซีนนั้นได้ออกมาดีจริงๆครับมันแบบเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในสถานการณ์นั้นได้แบบ 100% เลยอ่ะขอโทษนะครับเห็นกระเป๋าตังค์ตกแถวนี้บ้างไหมครับกระเป๋าตังค์ใบเล็กๆสีดำไม่มีเลยเหรอครับไม่เห็นนะคะไม่มีเลยเหรอครับไม่มีค่ะงั้นเดี๋ยวรบกวนช่วยหายรอบให้ได้ไหมครับครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับเจ๊เป็นไรอ่ะน่าเครียดอ่ะ
กระเป๋าตังค์ผมเองมันหายอ่ะไปหาหลายที่เราก็ไม่เจอ เฮ้ยไอ้ปกแล้วมึงพอจำได้ป่าวว่าแบบล่าสุดมึงใช้กระเป๋าตังค์ที่ไหน ไม่เอาออกมาเลยพี่ถึงคนที่เขาเอาเลย มีที่หนึ่งริมแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วมีแม่น้ำมันเหมือนแบบมียุงเยอะอะไรอย่างงี้ก็ไม่จริงๆก็ไม่เชิงวีรกรรมหรอกเป็นหมายถึงแบบนี่จะพูดถึงดังนะนี่พูดถึงดังก็คือแบบมันริมแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนั้นมันยุงเยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเขาอะใส่เสื้อแบบกางเกงขาสั้นแขนสั้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมส่วนผมอะใส่แบบแขนยาวแบบขายาวอะไรอย่างเงี้ยแต่ยุงกัดผมคนเดียวเลย ไม่กัดดังเลย แต่ผมมาฉีดยากันยุงนู่นนี่นั่นทุกอย่างนะคือฉีดแบบแน่นมากแต่แบบยุงก็กัดผมอย่างเดียวเลยอะคือไม่กัดดังเลยแล้วกัดดังก็หันมาบอกว่า ก็ยุงไม่ชอบของหวานเป็นไงงงยังผมงง ถือให้มันไอ้นี่ไว้ นี่เราก็มอง ดูยังคืออะไรอย่างนี้ ผมคนนั้นอาจจะหวังร้ายประสงค์ดี เฮ้ย หวังดีประสงค์ร้าย เฮ้ย ถูกแล้ว ดูพี่พอด ปล่อยให้มันผ่านไป เอาไปจุ๊บหน่อย ไปไปจุ๊บกันตรงนู้นก่อนเดี๋ยวแดดมา ไปเดี๋ยวแดดมาเนี่ย เดี๋ยวแดดมาไปตรงนู้นก่อนเดี๋ยวมันร้อน เฮ้ยยังไม่ถึงยังพี่เอาเลยถึงแล้วไปขึ้นรถไปเลยพี่ จะบอกว่าริมแม่น้ำโขงเป็นอะไรที่ท้องฟ้าสวยมากหันไปดูเห็นข้างในกล้องเห็นลุงไหมฮะข้างในกล้องเห็นสีลุงไหมเห็นนี่พอได้อยู่บอกเลยว่าสวยมากนะครับฝั่งตรงข้ามก็คือฝั่งเพื่อนบ้านของเราก็คือประเทศลาวนั่นเอง